อันนี้ทำมาเพื่อสนองถ้าใครแบบว่าเฮ้ยโอ้โหมันแบบว่ารั่วพุนเยอะหลายรูอยากจะเปลี่ยนก็จัดนะครับอยากจะเปลี่ยนโค้งเลยก็จัดนะครับโค้งพอดีนะเป็น2 หุ่นเท่ากันเป๊ะนะครับ2 หุ่นนะโค้งได้นะครับหาวิธีทำต่อกันเอานะครับอันนี้มันเป็นเส้นโค้งไงถ้ารั่วนี้เราก็ผ่าหรือว่าจะยังไงก็หาวิธีเอานะครับเราเป็นช่างเราดัดแปลงได้แล้วให้มันมีโค้งอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องยากข้างนี้ก็ได้แบบเป๊ะๆนะครับเห็นไหมโค้งพอดีนะครับมันต้องโกโค้งเลยนะครับตัวนี้มันจะบานบอยจะให้เขาบานมาให้เลยนะครับบานมาให้เลยครับเข้า2 หุ่นได้พอดีครับโอเคครับขอบคุณครับจะเอาก็รีบทักนะครับเพื่อนช่างสั่งทำมา5 ตัวครับบอยทำมา10 ตัวบอยก็เหลือ5 ตัวครับใครจะเอาก็รีบทักมานะครับขอบคุณครับ